สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กสปันกาแฟมอคค่าค่ะสูตรเค้กสปันเนื้อนุ่มหอมกาแฟรสชาติกลมๆเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกก็มาทำนมกาแฟก่อนค่ะใส่ผงกาแฟลงไปในนมร้อนแล้วก็คนให้เข้ากันพักไว้ให้เย็นค่ะเมื่อนมกาแฟเย็นแล้วเราก็มาตีส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมก็จะมีไข่จะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองใส่น้ำตาลและเกลือลงไปจากนั้นใส่นมกาแฟที่เราผสมไว้ค่ะต่อไปก็ใส่ของแห้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงฟูและผงโกโก้ค่ะร่อนของแห้งลงไปในโถส่วนผสมร่อนของแห้งลงไปจนหมดผงแป้งแล้วต่อไปเราก็ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วก็นำไปเข้าเครื่องตีเปิดสปีดความเร็วต่ำไล่ไปจนถึงความเร็วสูงจักตีประมาณ1นาทีจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างเมื่อปาดเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะไปตีกันต่อค่ะเปิดสปีดไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นและฟูจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 6-7 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อได้ส่วนผสมประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะเขาจะมีความข้นไม่เหลวมากต่อไปเราจะใส่เนยละลายค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำใส่เนยละลายลงไปโดยเทลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมดค่ะจะใช้เป็นเนยจืดค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้หากว่าใช้เนยเค็มก็ตัดเกลือออกไปค่ะเนยที่เทลงไปจะต้องยังมีความอุ่นนะคะใส่เนยลงไปหมดแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลาง1นาทีจากนั้นลดความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำตีอีก1นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนค่ะเมื่อส่วนผสมเนียนดีแล้วเราก็จะมาตักใส่ถ้วยค่ะจะใช้เป็นถ้วยคั้นข้าวขนาด8เซนวางกระดาษจีบเบอร์3220จากนั้นก็ตักส่วนผสมลงไปเลยค่ะแต่ละถ้วยจะตักใส่ประมาณ3/4ของถ้วยชั่งน้ำหนักได้ประมาณ40กรัมค่ะสูตรนี้จะทำได้ทั้งหมด12ถ้วยค่ะเมื่อใส่ไปได้ทั้งหมด12ถ้วยจะยังมีส่วนผสมเหลืออยู่จากนำมาผสมกับผงโกโก้เพื่อให้สีเข้มขึ้นค่ะใส่ผงโกโก้ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นนำไปใส่ถุงบีบค่ะใส่ถุงบีบหมดแล้วเราก็จะตัดปลายถุงเพียงเล็กน้อยเพื่อจะนำไปวาดลายบนหน้าเค้กค่ะตกแต่งลวดลายบนหน้าเค้กจะทำลายง่ายๆนะคะเพื่อนๆดูตามคลิปเลยค่ะลากเป็นเส้นตรงประมาณ 4-5 เส้นค่ะจากนั้นใช้ไม้สะอาดๆวาดลวดลายทำตามคลิปเลยนะคะวาดขึ้นแล้วก็วาดลงตามคลิปเลยค่ะทำลายง่ายๆนะคะเพื่อนๆจะทำลายอื่นก็ได้ค่ะตามที่ชอบได้เลยวาดลวดลายเสร็จแล้วจะก็นำเข้าอบเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ180องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20นาทีค่ะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นก็นำเค้กออกจากพิมพ์พักไว้ให้เย็นค่ะจะคว่ำหรือไม่คว่ำก็ได้ค่ะสปันเค้กสูตรนี้ทำง่ายหอมอร่อยสปันกาแฟมอคค่าเนื้อนุ่มหน้าไม่ยุบก้นไม่หดทำง่ายๆค่ะจะทำทานเองหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มรสชาติหวานน้อยมีความเข้มข้นจากผงโกโก้และผงกาแฟเป็นเค้กมอคค่าที่อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะจากทดลองนำไปใส่กล่องขนาด 8.5 x 8.5 เซนสูง5เซนก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะถ้าใครทำขายใส่กล่องขนาดนี้ก็กำลังน่ารักเลยนะคะแปะสติกเกอร์เก๋ๆหรือสติกเกอร์ชื่อร้านด้านบนก็ทำให้ขนมของเราดูน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูค่ะได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ